คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีนกที่กินกระดูกเป็นอาหารหลักและที่สำคัญกว่านั้นคือพวกมันสามารถกินกระดูกได้ทั้งชิ้นนี่คือแร่งเคราเป็นนักล่าผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกเพราะมันมีกรดในกระเพาะที่ทรงพลังมากพอจะย่อยเหล็กได้ดังนั้นกระดูกแข็งๆนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยถ้ากระดูกใหญ่เกินไปมันแค่บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วปล่อยลงมาให้แตกละเอียดก่อนจะกินเป็นอาหารในขณะที่สัตว์อื่นแย่งชิงเนื้อพวกมันกลับเลือกเส้นทางที่ไม่มีคู่แข่งมันรอจนทุกฝ่ายอิ่มน้ำสำราญแล้วจึงค่อยมาจัดการกับของเหลือที่เป็นกระดูกซึ่งไม่มีใครต้องการนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนกแต่ในบางครั้งการที่เราเลือกเส้นทางที่แตกต่างก็อาจจะทำให้เราเป็นผู้ชนะที่ไร้คู่แข่งแทนที่จะต่อสู้ในตลาดที่ทุกคนแย่งชิงกันลองมองหาโอกาสใหม่ๆที่ไม่มีใครสนใจดูสิ